กับขนมสไตล์ฝรั่งเศสเหมือนเดิมโดยใช้ชาเขียวเป็นตัวชูรสชาติวันนี้เราจะมาทำซูเฟ่กันค่ะขั้นตอนแรกเรามาเตรียมถ้วยอบซูเฟ่กันก่อนนะคะถ้วยนี้เรียกว่าลามิเคนก็คือเหมือนกับเป็นถ้วยอบขนมที่สามารถเอาเข้าเตาอบได้หรือว่าถ้าใครไม่มีอาจจะใช้เป็นถ้วยกาแฟก็ได้นะคะเริ่มต้นด้วยการเอาเนยละลายทาให้ทั่วข้างในถ้วยนะคะโดยทาเป็นทางเดียวกันเพราะว่าจะช่วยให้ซูเฟ่อบขึ้นมาได้สวยยิ่งขึ้นค่ะจากนั้นให้โรยไอซิ่งชูการ์ใส่ลงไปก่อนที่เนยจะเซตตัวนะคะให้หมุนถ้วยโดยให้น้ำตาลคลุมให้ทั่วเนยที่ทาไว้ค่ะจากนั้นให้เคาะน้ำตาลส่วนที่เหลือออกขั้นตอนต่อไปค่ะเราจะมานำแป้งใส่ลงไปในโบว์น้ำตาลกับเกลือนิดหน่อยนะคะแล้วก็เนยค่ะใส่ลงไปจากนั้นเราจะใช้มือคลุกทั้งหมดนี้ให้เข้าด้วยกันเราจะขยำไปเรื่อยๆจนไม่ให้มีเศษแป้งเหลืออยู่เลยนะคะเนยที่ใช้ต้องเป็นเนยเย็นนะจะเห็นได้ว่าเริ่มเข้าที่แล้วนะไม่มีเศษแป้งเหลืออยู่เลยเห็นไหมจะได้เป็นแบบนี้โอเคเราทิ้งเอาไว้ค่ะเราเป็นทำส่วนผสมของเหลวกันจากนั้นเรานำนมกับชาเขียวผสมเข้าด้วยกันนะคะใช้ช้อนคนให้เข้ากันนั้นเรานำมากรองใส่หม้อค่ะจากนั้นเรานำไปตั้งไฟอ่อนนะคะคนให้นมพอเดือดนะคะเดี๋ยวพอนมเริ่มเดือดเมื่อไหร่ให้ใส่ตัวแป้งที่เราผสมไว้ลงไปทันทีค่ะจะเห็นได้ว่านมเริ่มเดือดแล้วค่ะพอเริ่มเดือดปุ๊บให้ใส่ตัวแป้งที่เราผสมไว้เข้าด้วยกันลงไปทันทีจากนั้นให้คนไปเรื่อยๆค่ะจะได้เท็กเจอร์ที่เหนียวขึ้นพอเราได้เป็นเนื้อเดียวกันแล้วนะคะเราใส่ไวท์ช็อกโกแลตลงไปพอไวท์ช็อกโกแลตเริ่มละลายแล้วให้ปิดไฟใส่ไข่แดงลงไปค่ะคนให้เข้ากันเราก็จะได้เท็กเจอร์แบบนี้นะคะโอเคจากนั้นเราไปทำตัวเมอแรงกันค่ะแนะนำว่าใครที่เปิดร้านและอยากทำเมนูนี้ขายนะคะให้ทำถึงขั้นตอนที่มิงโชว์ไปถึงเมื่อกี้เตรียมเอาไว้ก่อนพอมีลูกค้าเข้ามาเมื่อไหร่เราค่อยตีเมอแรงผสมเข้าด้วยกันอบแล้วก็เสิร์ฟถึงมือลูกค้าให้บอกลูกค้าว่าเมนูนี้ใช้เวลา15นาทีในการเสิร์ฟโอเคค่ะเดี๋ยวเราจะมาวอร์มเตาไว้ก่อนไว้ที่170องศาก่อนที่จะมาเริ่มทำเมอแรงกันคราวนี้เราจะมาทำส่วนของเมอแรงกันนะคะเมอแรงก็คือไข่ขาวตีด้วยกันกับน้ำตาลเริ่มจากนำไข่ขาวใส่ลงไปในโบว์จากนั้นใส่ครีมออฟทาร์ทาลงไปครีมออฟทาร์ทาเนี่ยถ้าใครไม่มีจะใช้เป็นน้ำเลมอนหรือว่าเป็นน้ำส้มสายชูหรือเกลือก็ได้นะคะครีมออฟทาร์ทาเนี่ยมีประโยชน์ตรงที่จะช่วยจับน้ำแล้วก็ตัวโปรตีนในไข่ให้ตีเข้าด้วยกันได้ดีนะคะจะทำให้โครงสร้างของไข่ขาวเนี่ยแข็งแรงยิ่งขึ้นเวลาใส่เข้าไปในขนมเค้กแล้วจะขึ้นฟูได้ดีกว่าเดิมค่ะเริ่มตีเลยใช้สปีดกลางนะคะพอเริ่มขึ้นฟูนิดนึงแล้วนะคะให้ค่อยๆใส่น้ำตาลลงไปตีจนตั้งยอดอ่อนค่ะมิ้งจะโชว์ให้ดูนะคะว่าตั้งยอดอ่อนเป็นยังไงตั้งยอดอ่อนที่มิ้งหมายถึงเป็นแบบนี้นะเป็นจงอยอย่างนี้จากนั้นเราจะแบ่งเมอแรงเป็น3ส่วนนะคะตักมาผสมเข้าด้วยกันกับนมที่เรานำไปต้มเอาไว้ตักส่วนแรกคนให้เข้ากันตะล่อมเบาๆนะคะ
คนยังไม่ต้องเป็นเนื้อเดียวกันมากนิดเดียวก็พอจากนั้นให้ตักเมอแรงส่วนที่เหลือลงไปทั้งหมดค่ะคราวนี้เราล่อมให้เป็นเนื้อเดียวกันเลยนะคราวนี้เรามาตักใส่พิมพ์กันค่ะวิธีการตักใส่พิมพ์นะคะให้เริ่มจากตักใส่ลงไปตรงกลางของถ้วยก่อนจากนั้นให้ตักปาดมาข้างๆถ้วยรอบๆค่ะเราจะใช้สเปชูล่าหรือว่าใครจะใช้มีดทาเนยก็ได้นะคะที่ไว้ใช้ทาขนมปังนะคะปาดเวลาปาดให้ไปทางเดียวกันได้แบบนี้นะจากนั้นให้เอาเปเปอร์ทาวล์นะคะเช็ดขอบถ้วยเพื่อให้มีช่องว่างระหว่างตัวเนื้อซูเฟ่กับปากถ้วยค่ะจากนั้นเรานำเข้าเตาอบทันทีนะคะอบเป็นเวลา 12-15 นาทีค่ะเรียบร้อยชูสุดท้ายเหมือนเดิมนะคะถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กินกับกูทำเรื่องในครัวให้เป็นเรื่องหมู่ไปด้วยกันนะคะบ๊ายบาย